การเลี้ยงเด็กสักคนมาพร้อมกับความรับผิดชอบอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งการจะเลี้ยงอย่างไรให้เด็กเติบโตได้อย่างมีความสุขและมีพัฒนาการที่ดีทุกด้านโดยพ่อแม่คือคนสำคัญที่จะอบรมบ่มเพาะเลี้ยงดูเด็กให้เติบโตได้อย่างมีสุขภาพกายใจและสติปัญญาที่สมบูรณ์มีความสุขและสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้วันนี้ทีมงานคิดทันไอทีมีแนวทางการสร้างพัฒนาการเด็กด้วยแนวคิดมาฝากคุณผู้ชมดังต่อไปนี้กินในช่วงแรกเกิดถึง3ปีแรกสมองเด็กจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วจนถึง80%ของสมองผู้ใหญ่ซึ่งเป็นช่วงที่เด็กจะได้เรียนรู้และมีพัฒนาการทั้งร่างกายและสมองแม่ควรให้ลูกกินนมแม่อย่างเดียวถึง6เดือนและต่อเนื่องควบคู่กับอาหารตามวัยจนถึงอายุ2ปีขึ้นไปเพราะนมแม่มีสารอาหารที่สำคัญสำหรับการพัฒนาสมองรวมถึงเป็นกิจกรรมที่ทำให้แม่และเด็กใกล้ชิดโอบกอดสัมผัสกันและกันทำให้เกิดสายใยความรักความผูกพันและยังทำให้เด็กมี IQ และ EQ ที่ดีในอนาคตอีกด้วยกอดการอบรมเด็กต้องทำด้วยความรักความเข้าใจและใช้เหตุผลไม่ควรใช้อารมณ์บังคับฝืนใจและไม่ดุด่าให้ลูกกลัวและเสียกำลังใจพ่อแม่ต้องทำเป็นตัวอย่างขอให้คำแนะนำพูดชมเชยเมื่อลูกทำได้และให้รางวัลถ้าเขาทำได้ดีซึ่งรางวัลสำหรับเด็กเล็กเพียงแค่กอดอย่างอ่อนโยนหอมแก้มตบมือให้เท่านี้เด็กก็ภูมิใจมากแล้วเล่นพ่อแม่ควรพูดคุยส่งเสียงร้องเพลงกับเด็กช่วงแรกเกิดถึงอายุ6เดือนเลือกของเล่นที่มีเสียงและเป็นภาพเลือกของที่เด็กคว้าจับได้โดยวัย6เดือนถึง1ปีให้เด็กได้นั่งเล่นของเล่นเช่นบล็อกตัวต่อนิ่มลูกบอลเล็กหรือปล่อยของลงพื้นและหลังจากนั้นเมื่ออายุ 2-3 ปีให้เด็กได้เล่นรูปต่อเป็นภาพหุ่นมือตุ๊กตาหรือกระโดดปีนป่ายเพื่อทดสอบทักษะร่างกายของตัวเองเมื่ออายุ 3-5 ปีปล่อยให้เด็กเล่นกับเด็กคนอื่นเพื่อเป็นการใช้จินตนาการเกี่ยวกับการดำรงชีวิตเล่าพ่อแม่สามารถเล่านิทานให้ลูกฟังได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรือเมื่อเด็กอายุ3เดือนให้เริ่มเล่านิทานให้ฟังเป็นประจำทุกวันจนเมื่อเด็กโตขึ้นควรเลือกนิทานที่มีภาพน่ารักรูปสัตว์ใช้เสียงสูงๆหรือต่ำๆและร้องเพลงประกอบขณะเล่าทุกครั้งและควรเล่าให้จบเล่มที่สำคัญพ่อแม่ต้องเสริมการปลูกฝังจริยธรรมคุณธรรมและลักษณะที่ดีอื่นๆให้ลูกไปพร้อมกันทั้งหมดนี้คือแนวทางสร้างพัฒนาการเด็กซึ่งพ่อแม่และผู้ปกครองสามารถนำแนวทางดังกล่าวไปใช้ได้เลยครับ